EU เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเสนอให้ใบแดงประมงไทยนะคะสมาชิกคนนี้ชื่อนายกาเบรียนมาโตค่ะสมาชิกพรรคประชาชนยุโรปจากสเปนนะคะมีการแถลงข่าวบอกว่าสนับสนุนให้สหภาพยุโรปหรือว่า EU เนี่ยออกใบแดงห้ามนำสินค้าประมงห้ามนำเข้าสินค้าประมงจากไทยหากไทยยังไม่สามารถควบคุมการทำประมงผิดกฎหมายแล้วก็ยกเลิกการใช้แรงงานทาสได้นะคะนายมาโต้ระบุว่าภายใต้ระเบียบการต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมายหรือ IUU ของ EU เนี่ยรัฐสมาชิกอาจปฏิเสธการนำเข้าสินค้าประมงจากประเทศที่ถูก EU ระบุว่าไม่สามารถจัดการกับการทำประมงผิดกฎหมายได้เรื่องนี้เองนักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์ค่ะก็ยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีความจริงใจแล้วก็ปฏิบัติตามข้อตกลงเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่เพราะเห็นด้วยกับหลักการที่จะต้องให้การดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนกับทุกคนนะคะมีเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะลองไปฟังดูค่ะสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมบอกเห็นด้วยต้องดูแลคนการดูแลสิทธิมนุษยชนไม่ใช่ดูแลเฉพาะคนที่มีปัญหามันต้องดูแลคนทั้งประเทศนะดูแลเจ้าหน้าที่เขาด้วยให้ความเป็นธรรมเขาด้วยแล้วดูที่ประเทศของท่านน่ะท่านต้องกินต้องอยู่ในแผ่นดินผืนนี้แล้วท่านไปทำลายประเทศด้วยการสร้างความไม่เข้าใจสร้างความขัดแย้งมันดีกับประเทศเราไหมเมื่อวานผมก็คุยกับทุกประเทศนะเวลาคุยเรื่องกสม.เรื่องกิจการเขาบอกมันต้องทำให้ประเทศเขาด้วยหลายประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยอิสระเสรีเลยนะกสม.นี่ต้องขออนุญาตหมดหรือสิทธิมนุษยชนต้องขออนุญาตหมดในการจะเข้ามาไม่ใช่เสรีแบบนี้เขาเป็นขนาดนั้นผมยังไม่ได้ทำเลยประเด็นที่ต่อเนื่องจากเรื่องของสมาชิก EU เรื่องที่พูดถึงประมงไทยนี่แหละค่ะแล้วก็พลเอกประยุทธ์พูดเลยไปถึงการทำหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ตำหนิค่ะว่าองค์กรด้านสิทธิในประเทศนึกถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศของตัวเองบ้างแล้วก็ไม่ใช่แค่ดูแลเฉพาะคนที่มีปัญหาแต่ต้องดูแลคนทั้งประเทศก็เหมือนตำหนิว่าทางด้านของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ครับแต่ก็ในคำสัมภาษณ์ของฝ่ายสเปนเนี่ยก็พูดเหมือนกันว่าคือดูท่าทีในการความพยายามจะใช้มาตรการเรื่องใบแดงเพื่อเป็นเครื่องมือในการกดดันให้ไทยแก้ปัญหานี้รุนแรงจริงนะครับเพราะว่ามีการให้สัมภาษณ์ต่อว่าหลายกรณีเนี่ยนะครับมันเกิดเหตุการณ์ที่เรือของไทยเนี่ยถูกจับกุมบริเวณชายฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านด้วยข้อหาจับปลาแบบผิดกฎหมายนะครับนั้นดูโดยภาพรวมแล้วในการใช้ใบแดงเนี่ยยังจำเป็นนะครับแล้วก็เป็นมาตรการที่ได้ผลเพราะว่ายกตัวอย่างจากฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเคยได้รับใบแดงก็นำไปสู่การปรับปรุงธรรมาภิบาลในการประมงนะครับเกาหลีใต้ก็เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันคือโดนมาตรการแบบหนักหน่วงแบบนี้ในสุดก็นำไปสู่การค่อยๆปรับปรุงนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ไทยเนี่ยโดนเรื่องพวกนี้เยอะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Voice TV ก็รายงานข่าวไปแล้วว่าหนังสือพิมพ์ The Guardian เนี่ยนะครับพูดถึงการปรับตัวของกลุ่มค้ามนุษย์ในบรรดาเรือประมงนอกรูปแบบทางไหนของไทยว่ามีการเอาผู้หญิงจำนวนมากมาเป็นคล้ายๆกับค้าประเวณีแล้วส่งผ่านเรือประมงเหล่านี้ซึ่งตอนนี้ถือว่าโชคดีที่ EU หรือว่าประเทศอื่นๆที่ทำเรื่องนี้เนี่ยยังไม่เอาประเด็นนี้มาเป็นอีกเรื่องหนึ่งในการโจมตีไทยนะครับถ้ามีเรื่องการค้าผู้หญิงในเรือประมงต่างๆของไทยเข้ามาอีกเนี่ยอันนี้จะเป็นระเบิดลูกมาอีกซึ่งเราก็จะแก้ยากมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วตอนนี้นี่สื่อมวลชนต่างประเทศเริ่มมีประเด็นใหม่นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันน่ากลัวมากค่ะซึ่งโฆษกของเฟเดริกาโมเกรินีซึ่งเป็นประธานนโยบายต่างประเทศของ EU มีการแถลงเรื่องสิทธิมนุษยชนในไทยที่ยังถูก EU จับตาเช่นกันนะคะมองว่าภาคการประมงไทยเนี่ยมีประเด็นแรงงานต่างด้าวอยู่แล้วมีประเด็นด้านแรงงานอยู่แล้วอีกทั้งยังเป็นประเด็นสำคัญลำดับต้นๆในความสัมพันธ์ระหว่าง EU กับไทยด้วยซึ่งคณะกรรมาการและกระทรวงการต่างประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ยกำลังทำงานเพื่อช่วยเหลือไทยในการจัดการกับข้อบกพร่องด้านแรงงานในภาคการประมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแรงงานเด็กและการบังคับใช้แรงงานรวมถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวต้องได้รับการแก้ไขด้วยนี่ก็เป็นปฏิกิริยาอีกหนึ่งคนของ EU นะครับต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศก็ทำงานหนักนะฮะเข้าใจว่ามีการตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างไทยกับ EU นะครับ EU เนี่ยคือต้องบอก EU เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องให้ใบแดงไทยนะมีการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงต่างประเทศของไทยกับ EU มีการตั้งคณะเจ้าหน้าที่ชัดเจนว่าใครจะเป็นคนประสานงานข้อมูลกันแล้วก็ EU คาดหวังให้ไทยทำอะไรบ้างแล้วไทยก็มีกลไกในการรีพอร์ตให้ EU รู้ว่าไทยทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นในแง่กระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยถือว่ามีความคืบหน้าแต่ว่าคำถามใหญ่คือความคืบหน้าในการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะทันปัญหาที่มันฝังลึกในประเทศนี้มาเป็นเวลานานหรือเปล่าและความซับซ้อนของกลุ่มผลประโยชน์หรือเครือข่ายในการค้ามนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยมียาวนานนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบอย่างต่อเนื่องอย่างที่ The Guardian เปิดประเด็นใหม่ขึ้นมา